สวัสดีครับตอนนี้เราไปอยู่ในรายการเปิดตำราศึกษาโป๊กเกอร์เราจะมาเปิดตำราแล้วก็ศึกษาโป๊กเกอร์ไปพร้อมๆกันสำหรับมือใหม่นะครับว่าด้วยเรื่อง GTO คืออะไรหลายๆคนที่เข้ามาเล่นโป๊กเกอร์อาจจะรู้สึกว่าหลายๆคนใช้คำศัพท์ GTO กัน GTO เล่น GTO อาจจะได้ยินคำนี้บ่อยแต่ยังไม่รู้ว่าคืออะไรวันนี้เราจะมาลงดีเทลกันนะครับ GTO คือการเล่นโป๊กเกอร์ที่เราจะทำให้ EV ของเราและ EV คู่ต่อสู้เป็นศูนย์ย่อมาจาก Game Theory Optimal ใช้หลักการทางคณิตศาสตร์ที่ถูกพิสูจน์จาก AI มาแล้วทำให้การเล่นของเรานั้นไม่ได้เปรียบหรือเสียเปรียบคู่ต่อสู้คำถามคือว่าแล้วถ้าเราไม่เล่นไม่ได้เปรียบหรือเสียเปรียบคู่ต่อสู้เราจะศึกษา GTO ไปทำไมครับคำตอบง่ายๆเลยว่าถ้าเราจะเอาเปรียบคู่ต่อสู้แต่เราไม่รู้ว่าตรงกลางมันคืออะไรเราจะปรับไม่ถูกไหมเช่นเราไม่รู้ว่าคู่2เนี่ยจุดเนี้ยเราควรเรสหรือควรหมอบ P-FOP แต่ถ้าเรารู้ว่าอ๋อตรงกลางคือคู่3นะเราจะได้รู้ว่าอ๋อคู่2ไม่ควรเล่นหรือตรงกลางคือคู่4นะคู่2นี่ห่างไกลจากการเล่นมากเลยเพราะ EV เป็นลบคู่4คือ EV 0เก็ตไหมเก็ตภาพไหมครับถ้าทุกคนเข้าใจ GTO ไม่ใช่แค่ Range P-FOP คือตั้งแต่ P-FOP FOP จำนวนไซส์การเบสหรือแอคชั่นต่างๆมีผลหมดนะครับเพราะถ้าสมมติเรารู้ว่า EV ที่เป็นศูนย์คืออะไรเราจะได้ปรับถูกนะว่าถ้าเราปรับไปทางซ้ายคือ EV เราจะเป็นบวกปรับไปทางขวา EV เราจะเป็นลบยกตัวอย่างง่ายๆเช่นผมยกตัวอย่างหยิบกิ่งไม้ขึ้นมา1กิ่งนะครับอันเนี้ยสมมุติเราบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราไม่รู้ว่าความยาวกี่เซนถ้าเรามีไม้บรรทัดมาวัดแล้วบอกว่าอันเนี้ย5 เซนแล้วเวลาเราเถียงกันว่าเฮ้ยอันนี้ยาวกว่าอันนี้สั้นกว่าเราจะรู้เพราะว่าเราจะมีไม้บรรทัดมาวัดถูกไหมครับว่าไม้บรรทัดอันนั้นบอกว่า5 เซนโป๊กเกอร์ก็เหมือนกันถ้าเราไม่มีใครรู้ว่ากิ่งไม้นี้ยาวเท่าไหร่ทุกคนจะกะยังไงคนนี้บอกว่าเฮ้ย4.8 เซนอันนี้บอก 5.1 เซนไม่มีใครรู้ว่าใครใกล้ GTO มากสุดแล้วไม่มีใครรู้ว่าใคร EV เป็นบวกเป็นลบถูกไหมครับแต่ถ้าบอกว่าอันนี้2 เซนเรารู้ว่าลบแน่ๆเห็นความต่างแต่ถ้าเราบอกหลัก 4.8 เงี้ยกับ 5.2 เงี้ยเราไม่รู้ว่าอันไหนคือตัวเลขที่มันถูกจริงๆและ EV เป็นบวกจริงๆแต่ถ้าเรามีไม้บรรทัดอันหนึ่งที่บอกว่าอันนี้5 เซนถ้าคุณ 4.8 คุณลบไป 0.2 ถ้าคุณ 5.2 คุณบวก 0.2 เก็ตปะ GTO เหมือนไม้บรรทัดที่มาวัดกิ่งไม้ครับโป๊กเกอร์ก็เช่นกันหมายความว่าถ้าคุณรู้ว่าไม้บรรทัดอันนี้เท่าไหร่คุณจะปรับให้คุณได้เปรียบเขาต้องปรับไปทางไหนและปรับเท่าไหร่ยังไงนี่แหละครับ GTO คือเราต้องศึกษาไปเพื่อรู้ว่าเราจะเอาเปรียบคู่ต่อสู้ยังไงทีนี้ครับหลายๆคนอาจจะถามว่า GTO เราจะรู้ได้ยังไงแบบเป๊ะๆว่าไอ้เหมือนไม้บรรทัดอย่างไม้บรรทัดเราระบุได้5 เซนเพราะมันเป๊ะใช่ไหมครับอย่าง GTO เนี่ยมันเป็นเรนไพ่เราจะรู้ได้ไงว่าไพ่ไหนเท่าไหร่ตรงไหนมันถึงจะเป๊ะมี AI ครับตอนนี้ปัจจุบันด้วยความที่ตลาดของโป๊กเกอร์บูมขึ้นมากๆเลยมีคนที่จะตั้งใจเล่นโป๊กเกอร์จริงๆเขาพัฒนา AI ขึ้นมาเพื่อให้รันไปหมื่นๆล้านๆแสนๆล้านๆแทนแล้วเกิดจุดที่ว่า AI คำนวณมาให้แล้วว่าตรงเนี้ย EV เป็นศูนย์เราก็เลยได้ตัววัดนะครับไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์อย่างGTO วิสาดหรือว่าเป็น P-FOP Academy หรือ NetChat อื่นๆ P-FOP พัดในมือถือหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้กันก็จะมีตัววัดแล้วซึ่งต้องบอกว่าตัววัดตรงเนี้ยทุกตัวที่รันออกมานะครับต่างคนต่างใช้เซิร์ฟเวอร์แต่ละตัวรันนะค่าออกมาต่างกันนิดเดียวเรียกว่าต่างกันแบบหลักที่คิดว่าไม่ต่างเลยดีกว่าเพราะฉะนั้นนะครับซอฟต์แวร์พวกนี้ตัวไหนที่รันแล้วค่าต่างคนอื่นเยอะๆแปลว่าเขารันผิดหรือเชื่อถือไม่ได้แต่ตัวไหนที่รันแล้วค่าใกล้ๆเกาะกลุ่มหลายๆกลุ่มกันแปลว่าตัวนั้นเชื่อถือได้พอเรารู้ว่าการเล่นของเราเล่นตาม GTO แล้วเราเจอคนหนึ่งที่เรารู้ว่าอ๋อคนเนี้ยเขาหมอบบ่อยขึ้น GTO ให้เบส 50% เวลาเจอคนที่คนปกติที่เล่น GTO เหมือนกันเรารู้ว่าคนนี้หมอบง่ายมากเราแค่เบส 100% เพราะว่ายังไงเขาหมอบอยู่แล้วตรงนี้คือเพิ่มเอาการเอาเปรียบเข้าไปแต่ต้องรู้กว่านี้ว่า GTO จุดนี้ให้เบสแค่ 50% หมายความว่าทุกครั้งที่เจอตรงนี้10 ครั้งเราเบสแค่5 ครั้งแต่ถ้าเรารู้ว่ายังไงคนเนี้ยหมอบให้เราทุกครั้งอยู่แล้วถ้าเขาไม่ติดเราก็เบสเลย10 ครั้งติดเขาก็คอมาหมายความว่าเราจะเอาเปรียบเขาเพิ่มมากขึ้นวิธีการเอาไปพัฒนาจะเป็นประมาณนี้ครับหลังจากที่ทุกคนรู้นะครับว่า GTO เรารู้เพื่ออะไรคลิปต่อไปนะครับผมจะมาสอนว่าคอนเซปต์ exploit คู่ต่อสู้หรือเอาเปรียบคู่ต่อสู้เป็นยังไงและเราต้องรู้อะไรบ้างเพื่อจะเอาเปรียบคู่ต่อสู้ไปติดตามชมกันครับ